guys, we are here with Moonlight Chicken episode 8, the official finale. And I'm not ready to say goodbye again. I feel like this week all we've been doing is saying goodbye. Yesterday I cried so much. Today we got the tissues. We are ready to cry. Ready. If Guy Pass starts crying again, I will cry again. Anyways, let's do this together one last time. And guys, make sure to subscribe. And if you want early access to my BL reactions from GMM TV, if you want early access to a boss and a babe, and also access to exclusive BL reactions that I never post on YouTube, make sure to join my Patreon. Link is down below. And let's go. That makes me hungry. I haven't had lunch yet. ได้แล้ว น่ากินว่ะยังโชคดีนะเจ้ที่ได้กินก่อนที่ร้านจะปิดไป คิดดีกับเรื่องร้านอะเอาโฉนดมาคืนทำไมอะลีหมิงมันควรได้ตัดสินใจชีวิตของมันเองเจ้ถ้ามันไม่อยากกลับไปก็ปล่อยไปเถอะเจ้เราอย่าเป็นผู้ใหญ่แบบที่เราเกลียดดีกว่านะส่วนเรื่องร้านเนี้ยผมหาวิธีเอาตัวรอดได้ลีหมิงก็เหมือนกัน What is it gonna do? เอาเข้าจริงกูก็อดคิดมากเรื่องมันไม่ได้เรื่องอะไรก็เรื่องที่มันเป็นเกย์อะเท่ยอมรับน้องตัวเองได้แต่ยอมรับลูกตัวเองไม่ได้เลยนะมันยังไงวะเจ้ผมไม่เข้าใจกูอะรับได้กูก็แค่ห่วง Didn't she tell him that love between two men is not real love? ต่อไปคนจะรังเกียจหรือเปล่าแก He เป็น said จะ that มี in ใครดู episode แล 1. ชายหญิงก็ไม่ได้แปลว่ารักกันแล้วเราทุกคู่ป่าววะเจ้ดูเจ้สิจริงลีหมิงมันอาจจะมีความรักที่ดีกว่าเราสองคนก็ได้นะเจ้ Li Ming is better, is happier than all of you guys. พลาดอะไรอะมันยังมีผมให้คำปรึกษาอยู่ไม่ต้องห่วงนะเจ้มันคงคิดถูกนะที่เลือกมาอยู่กับมึงมากกว่าอยู่กับกู ไม่หรอกเจ้ก็แค่เรียนรู้ไปด้วยกันนะ I just don't get why she didn't see him for 6 years. Even if she was poor, she could have seen him once a year, you know, like Christmas. I don't know. She was like, let me find a husband and get money first, and then maybe I can make my child. The self-made house and home. Self-made. บอกว่ามาก็มานะลุงไม่ได้โกรธแม่อะไรเขาขนาดนั้นเอาหน้าตามใจแม่เขาหน่อยเดี๋ยวลุงมารับนะเอ้าทำไม I hope Li Ming gets to go จะ to ได้ใช้เวลาอยู่กับ America. แม่เขาบ้างลุงเห็นหน้ามึงทุกวันน่ะเบื่อจะแย่อยู่แล้วเนี่ยไปไงหิวกันยัง ไม่เลยเจ้ไปกินกันเลยนะเดี๋ยวผมไปทำธุระแถวนี้ต่ออ้าวเดี๋ยวผมโทรหานะ He's gonna see his boyfriend. เอาไปอยากจะกินอะไรล่ะฮะยืนหลอกกันแนวแบบนี้มีแฟนยังครับยังครับ I
องนี้นะคะ เดี๋ยวเชิญด้านในเลยค่ะ ครับ เชิญตามสบายเลยนะคะ ขอบคุณครับ ค่ะ Oh, he's checking out a condo? Bad time. You tell me this boy said he had no money, look at that condo. เป็นไงลุง What is he checking out? The condo? Or the view? ทำเลที่นี่ก็ดีเหมือนกันนะ ผมคิดว่าจะไกลกว่านี้สิ For who? 10 นาทีจากห้างอ่ะ ถ้าเกิดวันไหนผมเหนื่อยเนี่ย ผมก็จะนอนนี่ แต่ถ้าวันไหนผมคิดถึงลุงเนี่ย ผมก็จะไปนอนบ้านลุง จะไปนอนให้ปวดหลังทำไม นอนที่เนี่ยสบายกว่าตั้งเยอะ สบายแต่ไม่มีลุงอ่ะ ผมยอมทนปวดหลังดีกว่า ลุง ผมว่า ผมจะใช้เฟอร์นิเจอร์ลอยตัวแบบนี้แหละ เผื่อถ้าเกิดเบื่อเนี่ย จะได้เปลี่ยนง่ายๆหน่อย I don't understand what they're doing. จะเปลี่ยนผนังเป็นสีอะไรดีอะสีดำ This หรือว่า boy สี really น้ำ said เงิน he had no money in episode 3, like, lol. And now he's like, this is just a place for me to rest when I'm tired. สีเขียวอ่ะน่าสนใจนะลุง งั้นถ้าเกิดลุงบอกว่าผนังเป็นสีเขียวแล้วเนี่ย ผมว่าเราต้องเปลี่ยนโซฟาเลย ดีป่ะ Isn't it funny that they're doing everything before being even boyfriends? Like, at this point, I don't know why they're not boyfriends. แล้วถ้าคุณสิ นี่บ้านของคุณนะ Jim, you gotta let him in because ลุง this cannot go on for 1 year. It's been 6 months already. ผมก็อยากให้ลุงมีส่วนร่วมด้วย Jim is like, what's he doing? Oh my god, Jim's face! Stop it, look at his face. He was like, boy, we're not a couple. This is too funny to me because ผ they're ม not เปลี่ยนใจละ boyfriends. ผมขอเรียกว่า Love nest. บ้านของเราดีกว่า Jim is so freaking distant, like, he's not part of this. Sometimes I feel like Wen is in this relationship all alone. Like, Jim's face, do you guys see his face? He doesn't look that comfortable. I don't know. It's like he's kind of being pushed into this, and he doesn't know how to say no. I don't know. อันนี้ไหม่ลูก ไม่เอาอ่ะ ใครเขาใส่แบบนี้กัน เฮ้ย แม่ว่ามันสวยดีออก เนี่ยใส่ไปเที่ยวก็ได้ใส่ไปเรียนก็ได้ ใส่เตะบอลก็ได้ ใส่เตะบอลได้ไงแม่ ใส่เตะบอลมันก็ใส่เตะบอล ใส่เที่ยวมันก็ใส่เที่ยวดิ คนละเรื่องกันเลย ใส่คู่เดียวกันได้ไงหาอื่นดีกว่า นานๆจะได้ซื้อของให้สักที What I don't understand is like, who's providing for him? Because she doesn't seem like she's giving money to
Jim to take care of her own son. Like, it doesn't seem like she's doing anything. And she, มันแพงซื้อ it มาทำไม really เนี่ย bothers สั่ง me ในเว็บ that ถูกกว่าอีกแม่ last episode she keeps saying, I'm well off now, I'm well off. But like, do you actually support your child? Do you pay Jim to take care of your child? Like, do you give child support for the child you made and you're not taking care of? ชอบก็พอแล้ว Jim seems like he's paying for everything. I don't know. That mom, I'm not impressed by what she's doing. That's like the bare minimum. Also, every parent has a photo of their child in their wallet. Like, that's bare โต้ minimum. มาทำให้แม่ My dad has a photo of me in his wallet, so เรื่องอาโต้งอ่ะ แม่รักเขาจริงใช่ปะ รักสิ ไม่รักจะแต่งงานกับเขาทำไม เอาแม่แต่งงานบ่อยๆ ไม่กลัวคนเขาว่าเอาอ่ะ many times. จะนินทา Isn't just two? แต่งไม่แต่งเขาก็นินทา แม่แคร์แต่แกเท่านั้นเลย ถ้าแม่ทำอะไรแล้วมีความสุขอะแม่ก็ทำเลย You know, Limin is a really great kid. ร้องจะร้องทำไมร้อง An apron? แค่อยากให้แม่เก็บไว้อะ อืม แม่ It's so funny because Liming is acting more of an adult than his mom. ตั้งใจกรวดน้ำแล้วก็รับพรกันเยะ ไก่ ถา บ้า วริวหาปูลาปริปุเรนติสาคลังตาเพปุเรนตุสังขปาจันโทปนะละโสยะถามณิโชติละโสยะถา เอานี่แม่ไม่อยู่แล้วเนี่ย ไก่ปากอยากทำร้านไก่ต่อไหม They could open something together. ตอนเด็กๆอะผมโคตรเกลียดการเข้าร้านเลยลุง เคยคิดว่าถ้าโตขึ้นน่ะผมคงไม่ขายไก่ คงจะทำอย่างอื่นแทน เราอยากเลิกไหมเล่า ตอนเนี้ย
ไก่ป่ามีชีวิตเป็นของตัวเองแล้วนะ ผมว่าจะทำต่อไปนี่แหละ ลุงว่ามันผิดปะ He can continue it Yen for a chok little linya while bang until he's young. สุดท้ายก็เป็นแค่พ่อค้าขายไก่เหมือนเดิม He's got time. He can figure things out as he Mừng. goes. กูไม่เห็นผิดเลยมึงอย่ามาดราม่ากูยังอยากให้ข้าวมันไก่เลย จริงๆลุงไป งั้นเดี๋ยวลุงไปเอารถมารับละกัน ขากลับจะได้เดินไม่ไกล ตามไปนะ Is he gonna stay with Win? Awkward. เสียใจเรื่องเจ๊หงเลยนะ ครับ ขอบคุณเหมือนกันนะครับ ที่ตอนวันงานมาช่วยทุกวันเลย โอ้ยแล้วที่จอดตั้งเยอะแยะไม่จอดอะไรตรงนี้วะ เอาหน้ามึงอย่าบ่นเลย อย่าให้ผมรู้ What นะว่ารถใครอะ happened? มึงรู้เหรอว่ารถใคร ก็ผมไม่รู้ไง What the hell? คืนนี้ร้านแม่ Someone ไก่ just เปิดเป็น park วันสุดท้ายแล้วอะไปเลี้ยงส่งด้วยกันไหมครับ ไม่เป็นไรดีกว่าครับ ยังไงก็ฝากฉลองกันด้วยนะครับ Guy Pai is ready to move on. He said, I am no Alan. I will move on. เออ มีใครจะกินข้าวมันไก่สูตรกูปะโอ้ยสูตรเลอะเทอะได้เล้งเลอะเทอะเชื่ออะไรมึงวะนี่เว้ยคืองี้เว้ยสูตรกูอ่ะมันต้องคลุกข้าวเรื่อยๆต้องคลุกไปอีกยิ่งมีน้ำจิ้มเยอะๆยิ่งน่าอร่อยมึงอย่างกับข้าวพาเลยครับพี่เล้งมึงไม่เอาน้ำซุปลงไปราดเลยนะครับ โอ้โหหลีพูดอย่างนี้กับกูลองกูเป็นไง อร่อยดิ Is this spicy? กูบอกแล้วพี่เล้ง กูเห็นมึงอวดสุดดีทุกทีอะแต่ไม่เห็นมีใครชมสักคน มึงอยากลองหั่นไก่ดูปะเอ้าแล้วมึงไม่ลองชิมของกูก่อนอะโอ้ยกูบอกว่าสูตรเลอะเทอะ The song is so good. Oh my god. Look, Jim's family is so big. And it's like everybody is drawn towards Jim. He's like everyone's dad. ดูปากกู
นะ แกรูปพวกเนี้ยให้เอาใส่ไว้ในกล่องไหนอ่ะ ทิ้งไว้เนี่ยแหละพี่เจี๊ยบไม่ต้องเอาไปหรอก เอางั้นเหรอ เอาไปก็ไม่รู้จะเก็บไว้ไหนอ่ะ แล้วแต่ละกัน แล้วนี่หมอนัดถอดเฟือกตอนกี่โมงนะ ช่วงแรกเนี่ยต้องระวังเรื่องทิ้งน้ำหนักตัวหน่อยนะคะ แต่เดี๋ยวก็ชินค่ะ ได้ครับ ขอบคุณมาก Wayne นะค is รับ still taking care of him? Why? อ่า Where's his ถ้างั้นขอ sister? ตัวก่อนนะคะ ครับมากูช่วย I don't understand why he's still taking care of him. เหวินมึงไม่ต้องประคองกูแล้วก็ได้ กูเดินเองได้แล้ว เฮ้ย แต่กูว่ากู Oh my god, let him go! Let him move on! Wayne is like... เชื่อกูดิ Thank god, oh my god. That took them freaking 10 years. อันนี้ครับป้า เป็นมหาลัยเหมือนบ้านเราเลยครับ แค่เป็นเฉพาะสำหรับคนหูหนวก ดีเนาะ คณะวิศวะที่ฮาร์ดอยากเรียนก็มีครับ เหรอ Can I go? At this point, they should really have added subtitles, but I'm guessing the person that's adding the subtitles just does not speak sign language, so they don't know what it's เดี๋ยวค่อย saying. คุยกับลุงดาบอีกที แล้วถ้าป้าอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม เดี๋ยวผมช่วยเต็มที่เลยครับ เย็นเนี้ยอยู่กินข้าวด้วยกันก่อนนะ จะได้ช่วยกันอธิบายด้วยไง อ๋อ ครับครับ The mom doesn't know they're a couple, right? อย่ากลับบ้านถึงนะ Stop it!
เมื่อก่อนกูทำงานเชิดสิงโต Oh, show สวัสดี him. ครับพี่สวัสดีครับไม่ได้เจอนานเลยอ่ะ ขอยืมเล่นได้ไหม เอาดิ เดี๋ยวนี้ไม่ได้มาเลยนะเราอ่ะ โอ้ลุงใช้งานหนักพี่ ว่างๆก็แวะมาบ้างสิ ได้มา เอาเลยไหม ลองดูทบทวนดูสิ มา Oh.ไม่เคย มึงอ่ะ ก็อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้มั้ง Not them acting like they just didn't kiss on New Year's Eve. เฮ้ย ดูปากกูนะ แฟน แฟน แก้วเนี้ยของลุงชัวร์ๆซื้อมาฝาก เหนื่อยไหมลุง เหนื่อยสิ แต่ชินละ เมื่อก่อนเหนื่อยกว่านี้ยังผ่านมาได้เลย ถ้าผมมีงานทำ ผมจะเก็บตังค์มาคืนลุงทุกบาทเลย อะไรลุง เริ่มรู้ตัวตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำอะไรเนี่ย ไม่รู้อ่ะ เฮ้ย แต่ไม่ได้เรียนแบบลุงแน่ ลุงดีใจนะ ที่มึงรู้ตัวว่ามึงชอบอะไร แต่จำไว้อย่างว่ามึงไม่ได้ผิดอะไรเลย จากนี้ไปชีวิตของมึง อาจจะไม่ได้ง่ายก็ได้ ๆ ไม่ต้องห่วงผมลุง ความรักอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรขนาดนั้นอ่ะ เรื่องไม่มีจะกินเนี่ยสำคัญกว่าเยอะ
People need to give Liming more credit แต่ because ถ้ามึงไปอยู่กับ he's ญาติ so คนอื่น wise. ชีวิตมึงอาจจะดีกว่านี้ก็ได้ And ไม่หรอก he has big dreams, you know. อยู่กับลุงนี่แหละ ดีที่สุดแล้ว Like, I have no doubt that whatever Liming does, he's gonna be successful. ทุกเรื่องเลย ขอบคุณมึงเหมือนกัน ขอบคุณเรื่องอะไร เรื่องที่เด็กอย่างมึงเนี่ยก็สอนให้กูโตขึ้นไปอีกได้ และ ผมรักลุงนะ Liming has such a big heart. มือนี้เป็นมือที่ทำข้าวมันไก่มาเกือบ10 ปี บางทีผมก็อิจฉาไอ้ลิมิงมันนะ ที่มันรู้ตัวว่าความฝันมันคืออะไร แล้วลุงไม่อยากขายข้าวมันไก่แล้วหรอ ไอ้ลิมิงมันเคยถามผมว่าวันนี้คือ What's his ความฝัน dream? ของมึงจริงใช่ไหม พอคิดดูอีกทีอะมันตอบไม่ได้เลย ผมไม่รู้ว่าที่ผมทำอยู่ตอนเนี้ยเป็นเพราะว่า Out of habit. หรือว่าเป็นเพราะว่าผมไม่มีปัญญาทำอย่างอื่น งั้นก็คิดตอนนี้เลยดิลุง ลุงอยากทำอะไรอ่ะ พอรู้ตัวอีกทีอะชีวิตมันก็บอกแล้วว่าสายเกินไปที่จะมีความฝันซะแล้ว คนเรามันก็ฝันในตลอดเวลานะลุง ฝันแต่ไม่มีเงิน ฝันไปก็ลำบากอยู่ดี ผมมีเงินอยู่ก้อนหนึ่ง ถ้าลุงอยากทำอะไรอ่ะ ลุงบอกผมได้เลยนะ ถ้าเกิดมันน่าสนใจเนี่ย เดี๋ยวผมเป็นนายทุนให้ลุงเอง ที่จริงผมก็มีทุนอีกก้อนหนึ่งนะ เอาจริงเหรอลุง The อยู่ car? ด้วยกันมาตั้งนานไม่ใช่เหรอ เพราะว่ามันอยู่กับผมมานานนี่แหละ ผมเลยอยากขาย คุณช่วยถ่ายรูปผมกับรถให้หน่อยสิ นั่งเลยลุง ยิ้มแล้วรอนะลุง 1 2 3 Wow, that is such a great photo. He could become a model. That's what he should do. มาลุงถ่ายรูปด้วยหน่อยดิ กับรถหรือกับผม ทั้งคู่ได้ปะล่ะ 1 2 งานเนี้ย กูว่าจะโชว์ ตอนนี้ภาพรวมของโปรเจกต์ Banana Food Court เนี่ย ก็เสร็จไปประมาณ 80% แล้วพี่ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าพี่ก็ให้คนเช่าเนี่ย เข้าไปตกแต่งได้เลยครับ 2 months later?
please tell me they're boyfriends now, because if it's 2 months later and they're still not dating, it means that they've been in limbo for like 8 months. They better be together, I swear. Otherwise, I'd be like, this relationship is the most dragged ever. ว่ามึง2 2 months! มึงนี่แม่งไม่เคย 2 ทำให้กูผิดหวัง months. จริง ขนาดไทม์ไลน์เกินมา2 วีคแล้ว มึงยังดึงกลับมาได้เลย ขอบคุณโฟร์แมนเหรอพี่ อย่าลืมให้โบนัสเขานะพี่ เร่งแล้วผมเกรงใจเลยอะ นะเดี๋ยวกูจัดให้ พี่แล้วไอ้โปรเจกต์มารีน่าวิลายองเนี่ย เอาไงดีวะพี่ เขาไม่เลื่อนจริงอ่ะไทม์ไลน์มันเดือดมากเลยนะ นายบอกว่าได้ก็ต้องได้ปะวะ กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไปซิกแซกไอ้ท่าไหนใบอนุญาตนะ ออกโคตรไวเลยมึง ไอ้หวนงานเนี้ย กูว่าจะชวนมึงไปนะ เงินเดือนบวก 30% นะเว้ย อย่างต่ำ ผมเนี่ยนะพี่ประยองเลยเหรอ ก็โปรเจกต์แม่งไม่มีคนทำ มึงทำได้เชื่อกูดิ พี่แต่ไอ้เหวิร์นมันเพิ่งกู้ซื้อคอนโดมาใหม่เองนะ จะให้มันย้ายแล้วเหรอ ดูเหรอ ผมมีทางออกพี่ อะไรวะ เอาผมไปแทน กูก็มีทางออก มึงอยู่คอนโดไอ้หวนไป เอานะมึง นี่ มึงเอาใบโปรโมทตำแหน่งเนี่ยไปอ่านก่อน ถ้าจะเอาไงเนี่ย มึงค่อยบอกกูแล้วกัน มันมีอีกสักชุดไหมพี่ ไม่ต้องพูด กูมีชุดเดียว I mean, if I was Wen, and it's been 2 months later, which means it's 8 months later, and he's still not in a relationship with Jim, he's gotta move on, like, come on, it's not gonna happen. How long does he need them to be in a relationship, like 2 years? ไม่เป็นไรยังมีเวลา ไม่เป็นไร ไม่ต้องเครียด เดี๋ยวกู เป็นซับไตเติ้ลให้มึงเอง นี่ครับ มันต้องเซ็นเอกสารตรงนี้เพิ่มเติมนะครับ อ๋อ ได้ครับ อันนี้ ใช้ได้ครับใช้ได้ โอเคครับ ตรงนี้นะครับ ใช่ครับ Alan! I saw this! You got a crush! ครับ น่าจะโอเคแล้วครับคุณไก่ปลา ครับ ผมขอโทษด้วยนะครับ พอดีว่าทางสำนักงานใหญ่เขาขอเอกสารเพิ่มเติมมาครับ ไม่เป็นไรเลยครับ ยังไงก็ฝากคุณอลันจัดการต่อให้ด้วยนะครับ ได้เลยครับ ชื่นใจดีครับ He thirsty! ไม่เดี๋ยวผมขอตัวก่อน It's นะครับ nice to see them smile for คุ a ณไก่ปลา while. ครับ ครับ พอดีผมเพิ่งเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์มือถือครับ Oh, you did? Do you want my new number? ผมขอลาคุณไก่ปลาไว้ได้ไหม ครับ เผื่อว่าทางสาขาใหญ่เขาขอเอกสารเพิ่มเติมมานะครับ คุณไก่ปลาจะได้ถ่ายรูปส่งมาให้ผมง่าย Sure. อ๋อ Let's ได้ do เลยครับ that. เป็น QR code นะครับ เป็น QR code ครับ โอเคได้ทึบ ผมสแกน They're exchanging QR codes. It's happening. งั้นถ้าเรียบร้อยแล้วผมไปก่อนนะครับ ได้ครับ โชคดีนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ ฝากด้วยนะครับ ได้ครับ โชคดีนะครับ ครับสวัสดีครับ Might take time, but they're heading that way. ครับผมลืมปากกา ครับ ครับ Look at Alan, he's so happy! Finally, after being so miserable for so long. Oh my god, he got a text already.
What is it? Show me! What did he send you? Emoji, nudes, what is it? Oh, Gaipa, you're back in business, my man. ออเดอร์เท่าไหร่ครับ A115 Oh, is that a food stall? Oh my god! It's on wheels! He can go anywhere! เอาคุณ My god. เหนื่อยเปล่า โอเค พี่ออเดอร์อะไรครับ A116 ครับ A116 ใช่ไหมครับด้านนี้เลยครับ ครับขอบคุณครับ This is คนเยอะมากเลยนะ nice. แล้วก็ใช้ได้เลยนะได้แล้วครับ เนื้ออกนุ่มครับผม ขอข้าวมันไก่แบบหนังเอ็กต้าบาซูก้าที่ Okay, so does he have a baby yet? Because I feel like this series has gone on for a year and still the baby is not there. Like, he said 6 months, then he said 2 months, 6, 7, 8. And then when she found out she was pregnant, it was like a month. So she's been like 10 months pregnant, that girl. โอ้โห You better bring a baby ถ้าจะสั่งข sometime. นาดเนี้ยแดกหนังไก่ทอดนะครับ ไม่ต้องแดกข้าวมันไก่หรอกครับ โอ้โห ทำไมตอนผมอยู่ไม่เห็นทำร้านได้เท่แบบนี้มั้งอะ เสือ โอ้โห ปากดี ปากดีกันนะ แดกน้ำไหมครับ อ้อขอบคุณครับ ได้เลยแม่ ขอบคุณครับพี่เบิร์นอืม Where's your baby, Lang? ลุง แล้วนี่แบบยังมีคนมาเมาหลับที่ร้านอยู่ปะเนี่ย Are they together แล้วก็ได้กันอะไรเงี้ย or are they not? It's hard to มึง tell. นี่ไอ้ มีปะ คนตีน เฮ้ยแต่มึงดูล่ำขึ้นนะเว้ย เอ้าแน่อยู่แล้วมึงกูทำงานสวนน้ำนะ แบกห่วงยางวิ่งไล่จับเด็กทั้งวัน ไม่บื้อขึ้นก็แปลกแล้ว นี่เว้ย เห็นอะไรเปล่าระวังแสบตานะมึง นี่ โอ้โห เดือนที่แล้วเว้ย กูได้พนักงานดีเด่น เขาได้ติดดาวให้กู มึงติดเองหรือเปล่า มึงโทรหาสำนักงานกูเลยไหม กูได้จากเขาจริงๆลูกค้าโหวตให้กู ไอ้เล้งกูรอเล่น อ่ะ แล้วไอ้เจสันลูกมึงอะ ตอนนี้ Oh, finally the son is born. เดี๋ยวมันโตอีกหน่อยก็คงไปฝากเลี้ยงเอาไอ้ลุง ขอผ้ากันเปื้อนหน่อยดิ เอาไปทำอะไรวะ ผมจะขอข้าวกินฟรีจานหนึ่งอะ โหยเล้ง ลุงรีบทำมาเร็ว เอาจริงเหรอ เอาจริง ไป จะนั่ง โอ้เดี๋ยวนี้มีสั่ง ก็สวมผ้าใหญ่ที่สุดในร้านพี่อ่ะ โอ้โห เฮ้ยพอดีเป๊ะ เฮ้ย มีอะไรวะลุง อะไรวะ อะไรวะไอ้เล้ง Gold chain. เป็นไง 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 เอามือมานี่ มือลุงอะมา ผมมาเก็บตังค์ไปซื้อทองคืนลุงได้แล้วนะ แล้วเดี๋ยวเดือนหน้าผมก็พาแพรไปปลูกข้าวไม้ข้อมือที่บ้านมันด้วย ขอบคุณนะลุง ที่ไว้ใจผมอะ ไอ้เล้ง ไม่เจอกันนานนี่ดูพูดจาเป็นผู้เป็นคนขึ้นเยอะเลยนะมึง He's a dad เดี๋ยว now. ตีโป่งเอาลุงอย่าไปคิดมาก พี่ครับข้าวมันไก่ทอดใส่ห่อกลับบ้านถุงนึงครับพี่ ได้ครับ เฮ้ยแล้วโอ้โห ไม่เห็นเล้งอยู่ตรงนี้ซะแล้ว หยุดเลย แป๊บหนึ่งพี่ รออย่างนี้แหละเดี๋ยวเล้งจัดการเอง So are they together or are they ยอด not? เลยว่ะลุง ทำงานมาตั้งนานแล้วอะไม่เห็นได้ทองมั้าง ครับ เลย ผ อะ ม ได้ครับผม จะได้ทองเหรอ ผมมีให้ด้วยนะ จริงปะเนี่ย นี่ไง นี่ ตั้งบาทนี่ มีอีกบาทปะจะไปซื้อลูกอม โอ้โห กูนี่โลภมากเลยนะ เอาไปเถอะเอาไปเถอะเอากินข้าวเหรอ They better be together already because damn. Okay, damn, the last part is freaking 30 minutes. เจ๊ เฮ้ย เจมส์มาซะ
ดึกทำไมไม่โทรมาให้ไปรับป้า โอ้เจ๊แค่นี้เองผมมาได้ทำอย่างกับผมไม่เคยมา พี่ต้อง จ้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ Whose daughter is มากันเหนื่อย this? ๆเข้ามากินข้าวกินปลากันก่อน มาเชิญครับ ไป เจ๊พี่โต้งครับ นี่เหวินแฟนผมเอง Was bad time. สวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้เห็นน้องสะพ้ายตัวจริงสักที โห เรียกแฟนเฉยๆแล้วกันพี่ ขอบคุณครับ แม่ส่วนนี้ฮาร์ดนะฮาร์ดเนี่ย แม่กู นู่นอะแฟน แม่ ครับอาร์ตฮาร์ดชื่อฮาร์ดน้องแก้มคะสวัสดีพี่ๆเขาหรือยังลูก แม่แจ่มสอนให้ทำยังไงคะ สวัสดีค่ะ เก่งจังเลย ไม่เห็นคลึกคลื้เหมือนที่ถ่ายคลิปลงติ๊กต็อกเลยนะลูก สงสัยยังไม่ชินนะครับ เขินอ่ะกินกันเลยกินกันเลย เชิญทานได้เลยครับมา กินกันเลยดีกว่ามา เดี๋ยว อาหาร Look at them writing on the ข้าว table. เหนียวไหมลูกฝั่งนู้น อ๋อ แม่อ่ะ ขอบคุณครับชื่ออะไรนะน่ากินทั้งนั้นเลยอะ กินเผ็ดได้ไหมเนี่ยเรา กินได้ครับ ดูแลแฟนตักให้แฟนเร็ว แฟนเพื่อนเราอ่ะเขาเรียนหนังสือหรือเปล่า มันเรียนจบกศนแม่ ถ้าเทียบกันก็เท่ากับม .6 อ่ะ ตอนนี้นะมันกำลังรอเรียนต่อมหาลัยคนหูหนวก Woo! They're going to America together! เนี่ย ผมว่าจะไปด้วยอ่ะ Ooh, yes you are! อเมริกานะ ก็เรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยอ่ะ แล้วก็ไปเป็นเพื่อนมันด้วยอ่ะ แล้วมันใช้เงินเท่าไหร่อ่ะ ประมาณ100,000อ่ะแม่ แต่ว่าตอนนี้ก็พอเก็บตังค์ได้นิดหน่อยอ่ะ ลุงจิมขายรถแล้วก็ให้ยืมมา30,000อ่ะ แล้วผมว่าก็จะไปทำงานส่วนน้ำเพิ่มกับพี่ซาเล้งอ่ะ อุ้ยตรงนั้นเงินดีมากเลยนะแม่ ที่อเมริกาฝรั่งอ่ะมันให้ติปโคตรเยอะอ่ะ ให้ที1,000-2,000เลยนะแม่ ผมว่าทำงานไปเก็บตังค์ก็ได้คืนแล้ว100,000อ่ะ นี่ไอ้ฮาร์ดมันไปเป็นเพื่อนด้วยไม่เหงาเลยนะแม่ ดีเลยอ่ะ Oh my god, this is so cute! ฮาร์ดเนี่ยแฟนใช่ไหม ทำไมอ่ะ ลำบากไหมอะ ที่มันหูหนวกอะนะ เอาจริงนะแม่ ผมไม่มีปัญหาเลยกับการที่มันหูหนวกอะ
มันก็เข้าใจอะไรทุกอย่างเหมือนคนปกติทั่วไปนี่แหละ แล้วไปเรียนภาษามือหมอ ใช้คล่องเชีย ก็เพิ่งเริ่มเรียนอ่ะแม่ ใช้ไปอ่ะผิดถูกๆอ่ะ ส่วนมากจะเขียนคุยกันมากกว่า มันไม่มีอะไรยากไปหรอกแม่ It's simple. ผมโคตรชอบเวลาอยู่กับมันเลยอะ แม่คะอะไรคะลูก So she says "meh." แม่แขะส้มให้หนูด้วยโอ้ยดีจังเลยเนาะ Is that her daughter? I really don't know. เฮ้ยภาษามือ ขอบคุณทำยังไงอะ อ๋อ ขอบคุณแปลว่าอย่างนี้ทำอย่างนี้ อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ แม่บอกว่าขอบคุณ The kid is so ก็ cute. ขอบคุณเหมือนกัน เอ้าดึกแล้วไปนอนนะลูกนะไปIsn't it so weird that the mom is letting her own brother pay for the child that she had? Like, so weird. เดี๋ยวนี้มึง Jim freaking พูดชื่อ so distraught. ชัด And the mom is like, มากเลยนะ okay. เสียงมึงเพราะมาก กูอยากฟังบ่อยๆอะไรวะ อิง มึงพูดชื่อกูเหรอชื่อกูเหรอเหรอพูดอีกทีได้ป่ะอีกที He's gonna freaking say, I love you. น่ารัก น่ารัก I'm gonna miss them.สุดท้ายก็มีบ้านอยู่จริงจังทุกทีนะเจ้ รอบนี้คงไม่ต้องย้ายอีกแล้วเนาะ ขอบใจมึงมากนะ ลำพังกูคนเดียวอะเลี้ยงให้ Well, มึง yes, ไม่ you รอด could not. You raised him. ผมก็ได้เรียนรู้ความเป็นผู้ใหญ่จากมันเหมือนกันเจ้ จัดการเรื่องเรียนให้มันด้วย เจ้ เอาที่ดินไปค้ำไว้ก่อน เดี๋ยวกูผ่อนให้เอง ไม่เอาหรอกเจ้เดี๋ยวพี่โต้งจะมองไม่ดีเอา กูคุยกับพี่โต้งแล้ว
I mean, that's just normal. That's what a mom should ให้กูได้ do. ทำหน้าที่แม่บ้าง Well, yeah, that's like เพ basic ราะเธอกับ mom พี่ภูมิไม่ค่อย thing. ได้ทำอะไรให้มันเลย An uncle shouldn't have to pay for his nephew. Like the mom should do it. She should care Thank for you. her child before she takes care of การให้ anything else. Bare minimum, again. ลุงอาโต้ชวนกินเบียร์กินด้วยกันเป้า มาช้าเบียร์หมดอย่าบ่นนะ โอ้โห พี่เหวิน กูว่ามันเมา กิน แล้ว หมดเป็น2 กระป๋องแล้วเนี่ยพี่เหวินน่ะ When drinks a lot, we already know that. กูกินด้วยไปเร็วเร็วเร็ว If I get the graduate certificate I will send you later Okay, when approximately will be? next month Next month. Okay, perfect. If the application will get any progress, I will inform you as soon as possible, right? And please feel free to ask me about anything, anytime, okay? So can you please to sign application? เซ็นชื่อลุง ชื่อลุงนะ Okay, let me make it a copy. ขอบคุณนะลุง ขอบคุณแม่มึงนุ่น ก็ขอบคุณทั้งคู่นั่นแหละ ลีมิงโทรหาแม่เขาหน่อยป่ะ Okay. So, yes, you need to sign too. Okay. เดี๋ยวผมจะเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์มาคืนลุงให้ครบเลย ไม่เป็นไรนะตังค์ก่อนครับ ครับ Alan, do you have a date with Gaipa? อารัน ว่าไงมากินข้าวเหรอ พอดีลูกค้านะมารับเอกสารแถวนี้ Sure. ขอโทษด้วยนะครับ ไม่มีเวลาไปเข้าแบงค์เลยอะ ไม่เป็นไรครับ พอดีผมมีธุระแถวนี้พอดีครับ อ๋อครับ แล้วนี่รู้จักกันด้วยเหรอครับ Oh, you don't want to know. Oh, you do not want to know, Gaipa. พี่เหวินครับ เพื่อนผมเองครับ กินข้าวด้วยกันก่อนสิครับ No, this is a date. They should be alone. กินด้วยกันก่อนดีครับ จะได้นั่งคุยเอกสารด้วย งั้น ผมขอข้าวมันไก่มีเลือดจานหนึ่งครับ ได้ครับ ขอบคุณครับ ได้ครับเตรียมเอกสารครบแล้วใช่ไหมครับ น่าจะครบแล้วนะครับ ฝากรบกวนฝาก ได้ครับ ขออนุญาตนะครับ ครับ เช็คอีกทีหนึงนะครับ ขออนุญาตนะครับ หนุ่มแบงค์เลยเหรอว่าสร้างเดี๋ยวพี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ Leg! ครบพ่อไงเล้ง แหมมึงมึงเขิน กูให้เข้าเส้นเอกสารเฉย เขินแล้วปากหมาเหมือนเดิมนะมึงนะ ไอ้เล่งกลับมานี่ ไม่ต้องไปยุ่งเรื่องของเขากลับมา ไปพี่ได้ครับ ขอโทษแทนเพื่อนด้วยนะครับ ไม่เป็นไรครับ แล้งสวัสดี ไม่เป็นไรครับ Oh my god, the baby What is is here. คุณ ลุง
ข้าวมันไก่2 จาน ไม่เอาเครื่องใน โอเคเลย ได้เลยลีมิง พี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่เป็นไรโดนอ่านต่อ ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ใดสุขในหัวใจ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ครับ Is this Gemini singing? Oh my god, he gave you water. I'm not impressed. ขอบคุณนะ โอ้ยขอบคุณครับพี่โอ๋ย ผมเลือกจะขายข้าวมันไก่ ก็เพราะว่าข้าวมันไก่เนี่ยเป็นอาหารที่เรียบง่าย ประกอบไปด้วย 4 อย่าง ข้าว ไข่ ซุป แล้วก็น้ำจิ้ม แต่ถึงแม้จะมีแค่ 4 อย่างนะ แต่คำนิยามของคำว่าอร่อยของแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน บางคนชอบกินหนัง บางคนชอบสะโพก บางคนไม่กินน้ำจิ้มเลย บางคนก็ชอบซุปร้อนๆ มันเลยเป็นความพิเศษของเมนูที่จะแสนธรรมดาเนี่ย ผมนั่งดูคนกินข้าวมันไก่ทุกวัน แต่ละคนมีความสุขในข้าวมันไก่ในแบบที่ตัวเองเลือกเอง So did he end up not taking the promotion? I guess. I don't know. Did he quit his job? Is he working with him now? I don't know.นี่ไงลุง ผมบอกแล้วไงว่ามันอยู่ที่เครื่องแผ่นไม่ได้เสีย ผมเชื่อเลยว่าคุณไม่เคยยอมแพ้อะไรเลย แล้วไม่ดีอ่ะลุง ถ้าเกิดผมยอมแพ้ได้ง่ายๆ เราจะมีวันนี้เหรอ มาลุง มาดูหนังเรื่องโปรดของลุงดีกว่า Where is Jimbo? This is EearthMix right there. ลุงไหนลุงบอกว่าพระเอกคู่กับคู่มั่นเนี่ย ก็ใช่ไงผมบอกว่าพระเอกแต่งงานกับคู่มั่น แต่ไม่ได้บอกว่าพระเอกไม่ได้คู่กับนางเอกซะหน่อย ถ้าเราตอนจบไม่สนุกอะสิ ลีลาเยอะนะลุงอ่ะ แล้วทีนี้รู้แล้วใช่ไหมว่าทำไมอ่ะผมถึงรักหนังเรื่องนี้ ความรักที่ใช่อ่ะต้องใช่ทั้งคน ต้องใช่ทั้งเวลา เวลาเที่ยงคืน ที่ร้านข้าวมันไก่ ลุงนอนตักหน่อยดิ
ลุงโรแมนติกขึ้นนะ แล้วไม่ดีหรือไงอ่ะหึ อีชิคเก้นทุกวันน่ะ ไม่เบื่อบ้างเหรอลุง ไม่เบื่อหรอก แล้วคุณล่ะ เบื่อหรือเปล่า ลุงหมายถึงอะไรอ่ะ ชิคเก้นหรือว่าอันเคิลถ้าลุงหมายถึงชิคเก้นนะ ก็ยอมรับว่ามีเบื่อบ้าง แต่ว่าอันเคิลอ่ะ ผมไม่เคยเบื่อเลยอะ แต่อนาคตคุณอาจจะเบื่อก็ได้ And stop loving it out of nowhere. Suddenly, maybe you're gonna start liking beef and not eating chicken anymore. ไม่หรอกลุง ผมไม่มีวันเบื่ออันเคิลหรอก Never say never. ผมเบื่อจะเที่ยวสวนสนุกแล้วว่า ผมอาจจะแก่แล้วมั้ง อยากนอนอยู่บ้านเฉยๆมากกว่า Oh. หวนพระจันทร์มันไก่ชั่วคราว แล้วเมื่อไหร่ จะได้เป็นลูกจ้างประจำมาลุง อยากเป็นแค่ลูกจ้างเหรอ แล้วจะให้เป็นไร You can be the manager. แฟนพ่อค้าไง ว่าไงลุง Employee of the ไม่ค่อย month. ชัดเลยอะ ชัดพอยัง Oh! Jim hasn't had sex for like 1 year. He needs to get it out of his system. Get it! Get it, Jim! Ooh! Yeah. Job promotion decline. Is that it? Why was I? I was expecting a tiny bit more at the end.
Well. Oh my god, I didn't even cry. There was no crying involved today. Well, okay. This was so good. This series was amazing. It was so well written. It was well thought out. The characters were such interesting characters. What I love is that every character was so different. Like, they really portrayed everyone. Like, you can see yourself in every character, I feel like. The soundtrack, the color grading, the cinematography was so beautiful. Even the pacing, I really loved it, you know? In the end, I remember episode 1, a lot of people were saying like it was long and boring because there was not a lot of dialogues, and I thought that it worked so well. Like, the pacing of episode 1, when I look back, I actually want to rewatch episode 1. Like, it was amazing. Like, the long shots of them walking the streets and the stair and the glaze, like, it was chef kiss. It was amazing. I feel like it started so strong. It kind of dragged a little bit. I think the only thing that was dragging was really the Wen and Alan thing. Like, oh my god, that dragged on for so long. And in the end, it was just like kind of weird. And then Jim and Wen in itself, it's so weird because like they did this 2 months after, right? So we never actually saw the moment, the turning point of Jim and saying yes to Wen, which I think this is what was missing. Because kind of Jim was never really in this relationship ever. Like, it was basically Jim just being there and Wen pushing. And then it said 2 months after, and then they just went to the sister and it said, that's my boyfriend. Was that the turning point? Because if that was, it means it dragged on for another 2 months of them being nothing and doing nothing. I feel like at one point I was like, okay, Jim has moved on. He went to see the woman. He found his answers. He went to Bim's grave. He said goodbye. He sold the chicken shop. He moved on. Wen figured his things out. He cut ties with Alan. And then, even after all that happened, it took them still 2 months to get together. Like, come on. Sometimes I feel like the only thing missing, because I feel like this entire time when we were watching, and this doesn't like make the series any less good, because the series in itself is amazing. This is just now my point of view of how I would have liked to see more. When we saw the trailer, I thought that this would be, you know, them having an affair, which was actually never the case. They never had an affair. Like, they had sex once, like only once. I mean, this is from what we know. This would have worked better if there was more sexual desire, more tension, because at some point I feel like they kind of completely lost the sexual tension. Like, I found it weird, Jim, in this episode when wrapped his hands around him. Did you see that face he made? It was so uncomfortable. Like, instead of being like smelling his hair, or maybe like we could see Jim kind of, you can tell he's like kind of holding himself back. But like, I didn't see it that much. So even though EearthMix have the most amazing chemistry, I felt like they went from that episode 1 amazing sexual tension, passion, to nothing. That's how I saw it. So that's my only thing that I wish we had more of, because I think a series should go always up, never down. But other than that, it was so good. I really loved Jim as a character. You know what? I think, yes, there's things that I don't agree with, there's things that bothered me, but in the end, I really loved
just being with him, you know, in this journey. Now, Heart and Liming, you know what? You know, if people say, oh, I'm only watching this for Heart and Liming, I could understand it. I could understand it that Jim and Wen are not for everyone. And at some point, even I was done with Jin and Wen. Like, they were not going anywhere. But Liming and Heart, their story is amazing. Like, to me, Liming and Heart deserve their own series. Like, this should have been a series by itself. Because there's so much to do with this. Like, and in the end, Liming, yes, he was kind of like mean to his uncle, but like, I will never say something bad because we're watching this in the perspective of a freaking teenager who's full of angst. Like, we've all been teenagers. We know what it's like. It's hard. And he really did everything well, you know, in the end. He has dreams. He has hopes. You know, it's like kind of Jim has this life where he's very content with everyday, you know, repetitiveness, an everyday schedule that is the same over and over again. He's content with that. That is not Liming. Liming has ambition, he has passion, he has hopes, he has dreams. He's seeing the opportunities that this world can offer, and this is what I love about Liming. Also, Liming reminds me so much about myself, guys. When I was 10 years old, I used to tell everyone that I would move to America. I wanted to live the American dream. I was in France. I never felt like I belonged. I really hated like just being born in this country because I just didn't like it. I didn't feel like I belonged. And since I was 10 years old and I realized that I would want to live somewhere else, move to America. And then me by myself learning English, because we had such a bad like system in school where you could not learn English at school, so I had to learn by myself on my own. And then me moving to America and saying goodbye to my country, and since then I've never lived in France. And I see myself in Liming. I see the hopes and dreams that he has, and just having that, because this is what I had, the hope and the dream. I know he can, I know for a fact he's going to be successful because he has the drive to do it. And the fact that he's going with heart and he found his happiness and he found someone, and he's just so pure and so, you know, non-judgmental. He accepts and loves Heart for who he is, and it's just like, it was never a question. Like, he never questioned himself, like, should I learn sign language? It's just so natural and so beautiful. Guys, Liming and Heart, oh my god, they're the best. I love them so much. I love him more than Tingun. Sorry, Tingun. But yeah, Prof and Gemini did such an amazing job. His facial expression is amazing. Sometimes, like, you know what I wish could have added even more to this is if sometimes when there was, you know, those scenes with the parents, when they were arguing, I wish the entire show could go silent so we could feel what Heart was feeling. You know, when they were having an argument, they were just like throwing things and everyone was just talking and screaming. I wish there was this one scene where for 1 minute it would just go silent and we would see Heart's perspective of not understanding what's going on, not hearing anything, and it's just like heartbreaking. And I really love how they, you know, they give a voice to an entire group of people that are not represented in series, and it's so nice to see. And I loved every second of it. I loved all of his story. I loved everything about it. Now, Gaipa, I love him so much. Gaipa and his mom, MVP. They were the best. Like, Gaipa, my boy, had a crush on Jim.
who's that to blame? Like, Jim be looking super damn hot and sexy. Like, of course he would have a crush on him. Of course he would fall in love with him. And Gaipa is the best. Is he gonna be with Alan? I really don't know and I really don't care. As long as Gaipa is happy and smiling, I am happy. Alan, my boy. First is such an amazing actor. Serge, oh my gosh, my battery is at 2%, guys. I need to wrap up, but I have so much to say. Alan, I still loved him, you know what? I can't blame him. Heartbreak is hard. It's hard. It's hard. And yeah, this series was amazing, guys. I hope you enjoyed my reaction. Thanks so much for watching, and I will see you in the next video. Bye!